โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาพบกับผม The Killer Gaming TV นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม The Battle Cat นะครับใน The Battle Cat นะครับด่านที่เราจะเล่นนั่นก็คือด่านที่มีชื่อว่าด่านเคนยานะครับโอ้ยเสียงดังด่านเคนยานะครับเริ่มแล้วนะครับถ้าเกิดทุกคนถามว่าทำไมมันเร็วจังผมไปเอาอัพคอมาครับ1,500แล้วผมใช้มันได้นะครับถ้าเกิดทุกคนถามว่าตัวนี้มาจากไหนไม่รู้เหมือนกันดีๆมันก็มาเฉยโอเคนะครับอือหืออือหือเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเร็วๆเร็วๆทำยังไงก็ได้ขอให้คลิปมันจบเร็วๆก็พอครับเพราะผมมีนัดสำคัญไว้กับคุณเพชรครับต้องใช้ควายเรนเจอร์นะครับไปควิดมาให้ตายเลยครับอือหือโอเคถึงแล้วมาถึงแล้วสินะมัดจามเทวะโอเคตัวนี้มีชื่อว่ามัดจามเทวะนะครับสามารถใช้มัดจามเทวะพิงพิงพิงโอมัดจามเทวะพิงพิงพิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยพลังแห่งมัดจามเทวะได้หายไปแล้วอ้าวตื่นดื้อตื่นดื้อตื่นดื้อดื้อตื่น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 ดื้อตื่
อย่างเท่อะโอ้โหเอาดาวเป็นแบบนี้เหรอทำไมผมถึงเห็นดาวมันสีฟ้าตอนแรกๆนะครับพลังแห่งเทพเจ้าอ้าวตีอะไรไม่โดนเลยโอเคถ้าไปแล้วก็จะโจมตีอย่างรวดเร็วเลยนะครับหลังจากที่เทพเจ้ามานะครับมันก็เคยเกิดเหตุการณ์เทพเจ้าโอเคมาเลยมาเลยฆ่ามันให้ตายคลิปน่าจะจบแล้วนะครับโอเคนะครับคลิปมันจะจบแล้วนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาจากไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ outro มา